สวัสดีค ส รับ วัสดีครับสวัสดีครับ เสือสิงห์กระทิงซ่าของเราในวันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะฮะเป็นนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมแห่งปี เจ้าของเพลงคำแพงเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงอกหักยอดฮิตนะฮะมียอดวิวกว่า 300 ล้านวิว โอ้โห เป็นใครไปไม่ได้ฮะคุณแซคชุมแพรหรือคุณมงคลสิงห์ชาค โอ้ รับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นเลย เสือสิงห์กระทิงซ่าต้องขอแสดงความยินดีก่อนครับกับรางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมแห่งปี รู้สึกยังไงตอนวินาทีที่พิธีกรเขาประกาศชื่อแซคชุมแพร ก็สั่นไปทั้งตัวเลยครับ ตอนที่ขึ้นไปรับรางวัลนะครับ ไหนลองทำ สั่นหมดเลยครับผม สั่นแบบไหน เอ้ยเอามือขึ้นมาเดี๋ยวเอามือขึ้นมาข้างบนก็ได้ เวลาสั่นต้องสั่นบนไม่ใช่สั่น เอ ล่าง อ ปกติค มั รั น บ ตื่นเต้นตื่นเต้ ก็ น ตอนขึ้นไปกล่าวคำขอบคุณก็เกือบกล่าวผิดงานซะแล้วครับผม อ๋อบทแบบพูดชื่องานผิด ใช่ครับตื่นเต้นมากครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลนี้ครับ นะ ต ฮะ อนนี้รางวัลนี่เอาไปขายหรือยัง เดี๋ยวเขาต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกดิ ขายไม่ได้ครับ แต่เอาไปจำนำได้ครับ ดี ถามนิดนึงว่าอยากจะรู้ความหมายของว่าคำแพงอ่ะมันแปลว่าอะไร คำแพงหมายถึงแก้วตาดวงใจครับ อุ้ย ผู้ซึ่งเป็นที่รักครับผม พี่มีผัวแล้ว ว้ายเอาเป็นว่าวันนี้หนุ่มอีสานคนนี้มีอะไรให้เราพูดคุยอีกเยอะแยะมากมาย ใช่ และที่สำคัญ เขาไม่ได้มาคนเดียว ครับ หนุ่มอีสานคนนี้พาเพื่อนสนิทของเขามาด้วย ถูกต้องครับ บินตรงมาจากนี่เลยฮะ ที่ไหนฮะ ภูเก็ตฮะ เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหักสองคนโลดตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอาอายบ่สมน้องก็คือว่าบ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนางวานแห่ลงดังกันดักใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดนี่ปานใดเฮ็ดนี่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซานั่งห้องงอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสักก็บ่อยากไล่หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่เป็นจังใดนอกความหักปานถึกกับดักหัดหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียวออกบ่ได้โอ้ย เสือสิงห์กระทิงซ่า บ่แม่นมาวันละมาขึ้นใจใส่น้องวันแห่ลงดักจะตั้งใจน้องไว้บ่ได้เฮ็ดดิปานได้เฮ็ดดิปานได้เจ้าตาบ่หัวสัก พอไม่ต้องร้องแล้ว อันนี้อินเนอร์หรือเมาทินเนอร์ครับผม เนี่ย ดีทำดี พี่ให้วิชาก็ไม่เอาลองถ่าย ไม่ตั้งใจเรียนรู้ ลองดู บอแมน บอแมนมาวันแล้วก็บ่ได้ เฮ้ยได้เลย ได้อะไรอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ย เอ้ย นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักร็อกหมอลำคนนี้แน่นอนนะฮะขอถามก่อนเลยว่า ครับผม ร็อกหมอลำคืออะไร หมายถึงอะไรก็หมายถึงเพลงชนิดหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นเนื้ออีสานแต่เอาผสมผสานของดนตรีล็อกมาใช้ครับ มันจะดุดันนิดนึง แต่ก็ยังมีไอกลิ่นของเป็นแคนเป็นดนตรีของพื้นบ้านอีสาน ก็ยังอยู่ในเนื้อดนตรีครับผม เราติดตามเขาจะเป็นหมอลำคู่จิ้นกับลำไยไหทองคำใช่ไหมฮะ แต่แซคไม่ยอมออกรายการคู่ด้วยกันเลยเพราะอะไร เพราะอะไร ฮะ อ่ะ อ๋อปกติผมก็อยากจะออกคู่แหละครับ เพราะว่าเวลามันไม่ตรงกันมากกว่าครับผม อ๋อ ก็คือต่างคนต่างดังอ่ะ มีงานเยอะมาก ใช่ครับ เวลาก็ไม่ตรง น้อง กัน เขาก็โอ้โหวันละ 4-5 งาน แล้วเราอ่ะ ก็ 2-3 งานก็พอแล้วครับ โอ้ยก็เยอะแล้ว มีกระแสคู่จิ้นไหม นับถือน้องเป็นนุ่งครับผมก็ ถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ ก็ดูครับ
ใจเย็น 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 จับมือ เออ ได้นะได้นะ ไวอะ เขาได้อยู่นะฮะก็เอาเป็นว่าสยบทุกประเด็น ฉะนั้นวันนี้นะฮะเรามาล้วงลับตัวตนของหนุ่ม เมืองชุมแพคนนี้ เราต้องล้วงแบบเสือสิงห์กระทิงซ่า ในช่วงถามแรงตอบเร็วถามแรงตอบเร็วต้องอย่างนี้ รู้อย่างนี้ คุณมีเวลาคิดแค่3 วินาทีเท่านั้นนะฮะ เอาเลยเริ่ม คำถามแรกครับแซคในวัยเด็ก คุณเป็นนักล่าฝันที่ร้องเพลงไม่เคยชนะ ใช่ครับผม มันเป็นยังไงอะเรื่องราวเป็นยังไง ผมเป็นนักร้องมาตั้งแต่อายุ11 ขวบครับ ร้องก็ไม่เคยชนะสักที อ่าฮะแล้วได้มีแบบได้รางวัลได้อะไรบ้างไหม ก็ได้แต่ละรางวัลชมเชยครับ สมเสย ชมเชยครับ ชมเชย ชมเชยครับ ครับ กี่เวทีคุณผ่านมากี่เวทีละ โอ้โหนับไปทั่วนครับประกวด ไปที่ไหนมีประกวดแล้วไป งานวัดใช่ครับ ประกวดก็ได้แต่ที่4ที่ ที่สี่ที่ แซคฮะซุปตาหมอลำอย่างคุณได้ดี เพราะร้องเพลงในตลาดนัด 5ใช่ครับผม อันนี้ก็มีส่วนครับ ร้องในตลาดนัดเลยเหรอ พี่เอคนแต่งเพลงคำแพงครับเขาไปเดินซื้อของที่ตลาดครับ แล้วมาเจอเรา แล้วมาเจอผมยืนร้องเพลงอยู่ครับ ชอบเสียงเพราะ ใช่ เลย ครับ ชวนไปออก ก็ให้คนมาติดต่อขอเบอร์ครับผม โอ้นี่ไงคนมันจะได้นะ เนาะ แซคเล่นตัวมากขนาดเกือบไม่ได้เป็นนักร้อง ก็มีส่วนครับผม ทำไม ใช่ครับ เพราะอะไรอ่ะ ยังไง ก็ตอนที่พี่เอครับ ค่ะ เขาแต่งเพลงเขาก็เรียกเขาไปหาที่บ้าน อยากมีเพลงเป็นของตัวเองไหมก็อยากมีทีนี้เขาก็ร้องไกด์คำแพงให้ฟัง อ่า ร้องจบแล้ว ผมก็เลยถาม พี่เพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ มันแปลว่าอะไร อ่า ผมฟังไม่รู้เรื่องครับ อ๋อ ก็ใช้เวลาเกือบ3 เดือนครับ อ่า กว่าจะรู้เรื่องเพลงนี้เหรอ ใช่ครับ ไม่เดี๋ยวมันเป็นเนื้อเพลงแบบที่น้องร้องอยู่หรือเปล่า ก็ใช่ครับ แต่ตอนแรกผมไม่รู้จากความหมายของเพลงไงครับ อ๋อ ว่าท่อ เช่ น นอะไร นี้ เช่นอะไร บอมแมนมาวัดที่ทุกคนสงสัยนั่นแหละครับ แต่ผมร้องผมก็ยังไม่รู้เลยครับ แปลเป็นกลางว่า แปลเป็นกลางไม่ใช่มาวัดแล้วก็ไม่ได้ใจเธอ บอกแม่นมาวัด อืม ก็บ่ได้ใจนาง หวานแห หวานแห ตกตะข่ายทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้ใจเธอคนนี้ครับ อ่า ครับผม แต่ถ้าไปดูใน MV นะครับ ผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีฐานะที่ใครเติบครับ อ่ะ ฮะ ฐานะที่ดีครับ อ๋อ ฐานะ ใครเติม ใครเติบอะไปถึงฐานะที่ดี นี่ ค ฐา รับ นะดีอะ ทำไมอ่ะ ไม่เติม อันนี้ไม่เติบ อันนี้ไม่ใช่เติบครับ โตครับ คือคิดจะพูดกูไม่กล้า แซคฮะแซคเป็นใครยังไม่รู้ก๊อปปี้จนพังไม่เหลือความเป็นตัวเอง ใช่ครับผม ก๊อปปี้ตอนไหน แต่ก่อนผมมีไอดอลครับ เป็นใครครับ เป็น ไม้พิรมพรครับ อ๋อ ก็เสียงคล้ายๆอ่ะ แต่ก่อนผมจะร้องแบบเป็นไม้พิรมพรไปเลยครับ แล้วก็พี่เอเขาบอกว่าถ้าบิดออกจากพี่ไม้ไม่ได้เขาจะไม่ให้ร้องเพลงครับ ก่อนเป็นซุปตาร์คนตราหน้าว่าไม่มีเงิน ใช่ครับผมก็เป็นฐานะที่ครอบครัวที่ยากจนครับ ทางบ้านทำงานอะไร ทำงานเฟอร์นิเจอร์ครับผมบิว เฮ้ย อินครับ บิวอินไม่จนนะ ไม่มันอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่ครับผม ย่ำแย่จนขนาดไหน จนคุณพ่อป่วยครับต้องได้กลับไปพักฟื้นที่บ้านนะเพราะว่า อ๋อก็ ช่วงนั้น ไม่มีงาน ถูกโกงเลยครับเป็น อ๋อ 10 ล้านนะครับ อ๋อ แล้วก็ไม่มีเอาเงินไปใช้หนี่ลูกน้องก็ต้องคุณพ่อก็เลยสุดโทรมครับ เราก็ไม่มีเงินจ่ายด้วย ใช่ครับ ทั้งครอบครัวคือไม่มีเงิน ไม่มีเลยครับ ตอนนั้นที่คิดว่าตัวเองยากจนไม่มีเงินเนี่ย มีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่คิดว่าในบ้าน บางวันผมไม่เอาเงินไปโรงเรียน กิน ครับ ข้าวยังไง ผมเป็นคนที่มีความสามารถครับ เป็นคนที่เล่นกีฬาก็พอใช้ได้ภาคอีสานเขาจะเล่นลูกแก้วครับ อ่า แต่ผมที่ ลูกแก้ว มีความสามารถที่ดีดลูกแก้วแม่นครับ กินตังค์เพื่อน กินเงินเพื่อนครับผม รอฟังแค่นี้แหละว่าอะไร อ๋อโอเค แล้วก็เพื่อนก็ไม่เล่นด้วยครับ แต่ทีนี้เราจะข้ามดิวิชั่น อืม อยู่ม .1 แล้วก็จะไปเล่นกับม .4 ม .5 ม เราเก่าเราเก่ง ใช่ครับ เราก็ไปกินตังค์รุ่นพี่ .6 ใช่ครับ นี่คือกินตังค์รุ่นพี่ไปหมดแล้ว ครับ หลังๆไปเล่นกับหลวงพ่อในวัดนะ เดี๋ยวคณะต่อไปครับ แซคไม่อยากเป็นแล้วครับ นักร้องล็อกหมอลำแต่อยากแย่งงานพี่หนูเล็ก ใช่ครับ อยากเป็นตลกเหรอ ผมใช่ครับผมเขาฝันอีกอย่างหนึ่งผมอยากเป็นนักแสดงตลกครับผม นี่ เฮ้ยแต่เขามีมุกเยอะตั้งแต่ที่ผ่านมามีมุกตลอดเลยนะ เออ ลองเล่นกัน2 คน 1 ถึง 10 ครับผม ใครลง 10โดนตีหัว ใช่ครับ เดี๋ยวพี่สอนให้ดูทำอย่างนี้นะ โอ้ยเชี่ยว่ะ เอาก็สอนเนี่ยแบบเนี้ยคือเขาตบกับคุณนี่ไม่เจ็บ อ๋อ เมื่อกี้มันดังเฉยๆนะครับคุณผู้ชม ใช่ใช่ครับ แต่ไม่เจ็บใช่ไหม ครับ เอาลองดู เอาเลย ถ้าผม แซค นี่ตรงนี้ ถ้าผม ได้ ตบแล้วมันยุบเหรอครับ ไม่ยุบ ไม่ยุบอุ๊ย
รู้เลยมึง ครับผม เดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้เราจะเล่นเกมครับ เหรอ ครับผมนับ1 ถึง 10ครับ จะเล่นเกมกับพี่เหรอ แต่เมื่อกี้พี่เป็นลมผมพยุงขึ้นครับ เอาข้อต่อไปแซกฮะพูดนักเรื่องรักแซกไม่ยุ่ง ครับผมแต่ช่วงนี้ขอทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเรื่องความรักเดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง แล้วมีไหม มีแฟนไหม แล้วมีไหม เออ มีไหม ยังครับ เฮ้ยมาเป็นถึงซุปตาร์อย่างนี้ไปเล่นผับกลางคืนไปทำงานต่างจังหวัดต้องมีคนเข้ามา ถ้ามีก็มีครับผม แต่ว่าส่วนมากก็จะยกให้มือกลองมือกีตาร์ครับผม น่าไปด้วยเว้ยจะได้ยกให้พี่ มีสเปคในใจไหม สเปคในใจก็มีบ้างครับ เป็นยังไงเป็นยังไง ขอเป็นผู้หญิงที่ขาวๆหน่อยครับ หมวย หมวยครับ อ๋อชอบมวยเหรอ ครับ กับครอบครัวเราล่ะ อย่างแรกต้องเข้ากับแม่ผมได้ครับผม ทำไมอ่ะ เพราะว่าแม่ผมเป็นคนขี้บ่นครับ เหรอ การบ้านการเรียนต้อง เป๊ะ ต้องได้ครับผม ขนาดนั้นครับ เรื่องเรียนเอาไว้ก่อนเพราะเงินทองสำคัญกว่า อันนี้ก็ใช่ครับผม ตอนนี้ขอทำงานเก็บตังค์ก่อนครับ ตอนนี้เรียนจบอะไรล่าสุดครับ ตอนนี้เพิ่งจบม.6 กศนครับผม มหก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อได้ ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็ขอทำงานแล้วก็เก็บเงินสร้างบ้านให้คุณพ่อก่อนครับคุณแม่ก่อนครับผม แซกฮะเรื่องที่ดีใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เสือสิงห์กระทิงซ่า สองคนเมื่อตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้าโชคได้ไม่เสียเอาไอ้ก็สมน้องเป็นว่าโอ้โหใจก็พอน้องก็เคยมองยังสั่งก็พออยากได้ถ้าเจ้าหลายถ้าเจ้าหลายไม่คิดพอเป็นจังใดก็ความหักปากถูกกำกับหักหัวใจติดกำกับหักคนดีก็ได้ ตอนนี้เรียนจบอะไรล่าสุดครับ ตอนนี้เพิ่งจบม.6 กศนครับผม มหก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อได้ แซกฮะเรื่องที่ดีใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมากกว่าครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ทำไม ผมไม่กล้าร้องเพลงต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอย่างนี้ ชี ค วิ รั ต บ ตัวเองที่มาอยู่ในกรุงเทพ ครับใช่ครับ แล้วก็พูดแล้วมันจะนึกถึงเรื่องเก่าๆอย่างนี้ครับ เรื่องเก่าๆมันเป็นยังไง ก็ความลำบากครับ มาแล้วเหรอ มาคำถามต่อไปค่ะ เท่าไหร่ต่อไปครับ ชาวเน็ตติงเป็นซุปตาร์แล้วใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเท่านั้น ไม่ครับผมที่ใส่เสื้อผ้าดีๆนะครับ มันเป็นจุดกำเนิดมาจากพี่ๆในวงมากกว่าครับ ทำไมครับ วันนั้นไปห้าง อ่า ผมก็เลยเลือกซื้อตัวละ 300-400อะไรประมาณนี้ อ่า ที พี่ นี้ เขาเลย พี่ ว่า ทอมมี่ครับเขาบอกเฮ้ยเป็นศิลปินต้องลองซื้อเสื้อผ้าแพงๆ ที่มันดีขึ้นมาหน่อย ใช่ครับ อ่า พี่เขาก็เลยจูงเข้าร้านตัวเท่าไหร่พี่ 2,500โอ้โหผมเดินออกเลยครับ ไม่ซื้อครับลองพี่เขาเลยบอกว่าลองสักตัว ก็เลยได้กางเกงสีดำมาตัวหนึ่งใส่เลาะขึ้นคอนเสิร์ตที่นี่โอ้ดูมันดูกระชับครับแล้วมันก็ดูดี ตัวนี้เปล่าตัวนี้เปล่า เปล่าครับอันนี้ตัวไม่กี่ร้อยเองครับ อ้าวตายทำไมไม่ให้เกียรติรายการเลยฮะ น้อง ไม่ น้องเขาเซอร์ ไม่ ตัวนู้นน่ะซักอยู่ ค่าส่งไม่กี่ร้อยแต่ซื้อมาแพงครับผม เห็นไม่เข้าใจน้องเลยว่าแซวเล่น เออ แซวเล่น คุณแซกฮะโดนคอมเมนต์เป็นหมอลำรุ่นเล็กโกอินเตอร์ปาดหน้ารุ่นพี่ ก็ไม่ถึงว่าป่านหน้าหรอกครับ ผมก็ช่วงนี้เขาฟังแนวเพลงอีสานมากกว่าครับผม ไป ใช่ ทัวร์ ครั ที่ไหนมาบ้างคุณ ก
ก็เพิ่งกลับมาจากยุโรปครับ ไปยุโรปเลยเหรอ ไปประเทศอะไรมาบ้าง อ๋อเยอรมันครับ ฝรั่งเศส แล้วก็สวิตสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ ก็เป็นโซนเชงเก้น ใช่ใช่ครับ แล้วแฟนคลับที่นั่นเป็นไงบ้างฮะแฟนๆที่นั่น ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม คนเยอะไหมคนเยอะไหมแฟนคลับเยอะไหม ก็เยอะครับ เขาร้องเพลงเราได้ไหม ก็ได้ครับผม คนที่เมืองนอกเขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นภรรยาของชาวต่างชาติ ใช่ครับ แล้วเขาจะชอบเพลงอีสานใช่ไหม ครับใช่ครับ อืม ส่วนมากก็จะห่างจากชุมแพก็ไม่กิโลครับแถวๆบ้านผมหมดแล้ว ที่อยู่ที่นู่นแซคครับเป็นหมอลำชื่อดังทำงานแทบตายไม่เคยได้จับเงิน ช่วงนี้ผมให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเก็บตังค์ครับ อ่า แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ให้ผู้จัดการเก็บไว้ครับผม แล้ววันนี้พกเงินมาไหมวันเนี้ย วันนี้พกติดตัวมา500ครับผม ถามทำไมอะถามทำไมอะ เผื่อจะยืมสัก100-200 500อ่ะไม่กล้ายืมเลย แซคฮะคุณสมบัติ 3 ข้อที่บ่งบอกว่าเป็นคุณ 1จะเป็นท่าเดิน เดินไง แล้วก็เดินแบบโย่งๆครับ นกกระยางขาวครับ หนึ่ง ใช่ คือ ค ท่า รับ เดิน แล้วก็ทรงผมครับ ทรงผม จะเป็นอย่างนี้ตลอดครับ 2 ครับ แล้วก็ใบหน้าครับ ใบหน้าอันหล่อเหลานี่แหละครับ เอาดิแซคครับ ดังไม่หยุดปล่อยซิงเกิลใหม่ยอดวิวพุ่ง10 ล้านใน1 อาทิตย์ อ๋อครับผมอันนี้ก็เป็นความชอบโดยส่วนตัวนะครับ เพลงนี้ครับ ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่า มาอย่างตอนนี้ครับ มาอย่างตอนนี้ ใช่ครับ เป็นเพลงที่แต่งใหม่หรือว่าเป็นเพลง เอามาทำใหม่ครับ อ๋อเป็นเพลงของ ดั้งเดิมแล้วมันเป็นเพลงของพี่ๆวงกางเกงครับ อ๋อแล้วคือเอามาร้องเราเอามาร้อง ใช่ครับเอามาร้องแล้วก็เอามาแปลเป็นเนื้ออีสานครับผม แน่นอนนะฮะ มาถึงเสือสิงห์กระทิงซ่าแบบนี้ ขอฟังหน่อย ใช่ มาอย่างตอนนี้ มาอย่างตอนนี้ ครับผม เจ้ามาซาไปผู้อยู่บ่ตอนอายบ่มีเขาแล้วเจ้าไม่อยู่ใสหรือเป็นฟ้าลองใจอายเบิ่งว่าอายสิมีความมั่นคงหักเจ้าสำใดฟ้าเลยสั่งคนที่ใจอายตามหาลองใจอายเบิ่งว่าจะเปลี่ยนไปไหมจะพบใครว่าเลยสั่งคนนั้นมาเพื่อมาลองใจเราดูว่าสิเปลี่ยนไปบ่ทำมือหนึ่งไปพอคนอายแค่ฝันสุดท้ายมีแต่หอยว่างเปล่าฟาดหัวให้ปวดร้าวโอ้ยมันบ่แม่นดอกจะทิ้งคนเก่าไปเขาก็แสนดีหนักหนาแต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานานความหักเจ้าเอ๋ยย่ำฟ้าลิขิตว่าให้เฮาอย่างสวนทางความหักเจ้าเอ๋ยเป็นทางขนานบ่มีมือเป็นไปได้ดอก เปิดตัวก่อนเลยเดี๋ยวสงสัยว่าเป็นใครพี่ไก่วงกางเกง สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับสวัสดีนุ้ยสวัสดีพี่หนูเล็กครับ โอ้ยชอบ สวัสดีครับสวัสดีครับ เลยอะ พี่ไก่ คนได้ คนรัง คนรังเอ้านี่คนตรงกลาง อ้าว นี่คนไหน หลังส่วน อุ้ยลังชวดจุมพร หลังส่วนจุดจักร ป้าแต่ไม่ใช่คนใต้น่ารักเลย นี่คนนี่ตรงกลางอยู่ตรงไหนอยู่ไหน ผมอยู่นายงครับ อยู่ไหนโย นายงจังหวัดตรัง จังหวัดตรังตั้งที่บ้านทำอะไร ก็ตัดยาง ตัดยางโอ้ยบ้านเราทำหน้า ไปยางจากปั๊ม ตั้งใจกันเอากัน มันเลย อ้าวไม่รู้เรื่องเหรอ ไปโทรคุยกัน อยากให้ไปโทรคุยกัน นี่ทั้งคู่เนี่ยมาสนิทกันได้ยังไงคะ ก็เป็นศิลปินค่ายเดียวกัน ค่ายเดียวกันครับ ค่ายเดียวกันเลย ทางการบิ๊กเลิฟครับ แล้วทำไมต้องเป็นวงกางเกง พี่อยากรู้จริง ก็ตอนที่ตั้งชื่อนี้ก็อยากให้ได้ชื่อวงที่มันแปลกๆแค่นั้นเองครับ ดังเลยอะวงกางเกง เนอะ ใต้ดังมากกรุงเทพก็ดัง ก็คือสรุปว่าเพลงเมื่อกี้ที่น้องเขาร้องเนี่ยเป็นเพลงของพี่ไก่ ใช่ แล้วน้องเขามาทำใหม่เป็นภาษาอีสาน ผมว่าดีนะเป็นภาษาอีสาน ร้องมาก ใช่ใช่ คือเพลงใต้เราก็นุ่มอยู่แล้วอ่ะพี่ไก่ร้องเป็นคนเสียงนุ่มมากน่าฟังมากแต่พอน้องไปร้องก็เป็นอีสานแบบ ๆ คุณ โอ้ย แซคเขาจะเป็น สำเนียงเขาได้เลย เขาจะเป็นพุ่งอีสานอีสาน อ่า ทั้งคู่เนี่ยคนละภาค อ แต่ว่ารู้จักกันเพราะเสียงเพลงถูกต้องไหมฮะ อ่า คนหนึ่งเป็นหนุ่มใต้แดนสตอร์ อ่า อีกคนหนึ่งเป็นลูกอีสานแดนหมอน นี่ ำแต่มารู้จักกันด้วยเสียงเพลง
นะฮะและตอนนี้ฮะอยากรู้แล้วว่าเขาทั้งสองคนนี้นะฮะสนิทกันขนาดไหน เราไปพิสูจน์มิตรภาพจากเสียงเพลงกันต่อในช่วงถามแรง ตอบเร็ว มา ก่อน เข้าคำถามแรกเลยครับผม พร้อมไหมคะ เข้าที่แซกก่อนนะครับแซกครับพี่ไก่ย้ำชัดเส้นเสียงสำคัญแอลกอฮอล์ไม่จำเป็นอย่าดื่ม ใช่ครับผม คือไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย ครับผม แล้วคือไปตอนคืนก็คือกินน้ำเปล่า กินน้ำเปล่าครับ ดมกาวไหม เดี๋ยว เรื่องอะไรลงป้าป่ะ คือพี่ไก่เขาเป็นคนบอกเรา ครับ ส่วนหนึ่งผมก็ไม่ แนะนำ ไม่ดื่ม แนะนำ ไปแล้วครับผม พี่ไก่สอนน้องยังไง ก็ถ้าช่วงนี้เขางานเยอะก็เลยอยากให้เขาตัดพวกนี้ไปเลย เพราะว่ามันจะทำลายเส้นเสียงมาก ใช่ครับเพราะว่าเขานอนน้อยอยู่แล้วครับ กี่เพลงขั้นต่ำเวลาไปร้องคอนเสิร์ต 23 ครับ 23 วันหนึ่งกี่งาน 3 งาน 2-3 งานครับ 60 เพลงวันหนึ่ง ร้องคนเดียวเลย คนเดียวเลยเหรอ ใช่ครับ ใช้เสียงเยอะนะ โอ้สุดนะ แล้วก็มีพี่ชายอีกคนหนึ่งน้องช่วยครับ แซคครับที่ร้องได้ร้องดี เพราะพี่คนนี้เขาเทรนมาโดยเฉพาะเลย ก็เป็นมีส่วนอย่างมากครับผม พี่เขาเทรนอะไรบ้างพี่ไก่ ก็ เทรนอะไรบ้าง เรื่องอารมณ์เพลงอะไรพวกนี้ อารมณ์เพลง ใช่ครับ พี่ไก่สอนอารมณ์ยังไงพี่ ก็ที่จริงเขาร้องดีอยู่แล้วนะครับ ครับ แต่ว่าอยากจะให้ใส่แบบว่าใส่ลูกเอื้อนอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาไว้เยอะที่สุดอย่างเนี้ยเพราะว่าเขาจะนำมาเป็นในรูปแบบของแนวอีสานอย่างเนี้ยก็เลยอยากให้มันฉีกออกว่าความเป็นกางเกงตั้งแต่ส่วนทางต้นฉบับสักนิดหนึ่ง คำพูดฮิตติดปากจนแฟนคลับต้องละลาย ส่วนใหญ่ก็ขึ้นเวทีพับก็วัยรุ่นเลย วัยรุ่นเลย ก็ตีกันเลยครับ อ้าวจะไปงั้นอ่ะ ก็มีบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าพอขึ้นไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเล่นเพลงซอฟต์ๆลงมาบ้างแล้ว แซคครับ แฟนขับกรี๊ดเลยต้องท่านี้เลยต้องแซคชุมแพทำท่านี้ มันจะมีหลายท่านะครับ เอาเชิญ มีหลายท่าด้วยเอาดิอ่ะ เป็นเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีท่านี้ครับ อุ๊ย นี่ของพี่นี่ เอาเหรอ ชูสี พี่ชูศรี อันนี้มาประยุกต์ครับอย่างนี้ โอ้ย แต่ถ้าจะเป็นเพลงช้าก็จะมีบิดไม้บิดมือครับบอมแมนมาวันละก็บอได้ใจนางวันแหลง แล้วถือไม้อันไหนวะถือไม้อันไหนโอ้แม่อันนี้อันนี้ก็ เห็นอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นน้องเขาอยู่เขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ มีท่า ใช่ ครับคุณไก่ฮะมีข่าวลือว่าคุณเตียงหัก เพราะเจอแฟนคลับแชทขอเป็นแฟน อุ้ย ไปจริงไหมเนี่ย ไอเตียงหักนี้น่าจะไม่มั้งไม่ครับไม่ แต่ว่าแฟนคลับโทรมาจีบโทรมา ก็มีครับก็มีส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อย ก็จะมา ตอนแต่งงานแล้วหรือว่าก่อนแต่ง ทั้งก่อนและหลังแต่งเลย อ๋อยผู้หญิงเขามาจีบอ่ะ ไม่น่าล่ะ เราไม่ใช่เมียเขาแต่งงานแล้วมี ไม่ไปโกรธอะไร ตอนนี้ก็มีลูก2 คน แซคครับปรี๊ดแตกแฟนคลับสุดหื่นมือหนึ่งคล้องมือหนึ่งล้วง เสือสิงห์กระทิงซ่า บอแม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางว่าแห่ลงดังก็ดังใจนางไว้บ่ได้เฮ็ดที่ปานใดเฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวสามนั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องก็เคยมองอย่างสามก็บ่อยากไกลหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่รอเจ้าอยู่เด้อ ผู้หญิงเขามาจีบอ่ะ ไม่น่าล่ะ เราไม่ใช่เมียเขาแต่งงานแล้วมี ไม่ไปโกรธอะไร ตอนนี้ก็มีลูก2 คน แซคครับปรี๊ดแตกแฟนคลับสุดหื่นมือหนึ่งคล้องมือหนึ่งล้วง เหตุการณ์นั้นเกิดเมื่อไม่นานมานี้นะครับผม ที่ โอ้โห ที่ที่ เล่ามันจะเป็นเรื่อง ไหนอะที่ไทยหรือที่ต่างประเทศ ทั้งที่ไทยและต่างประเทศด้วย โอ้โห ยังไง ยังไงอะยังไง มันเขาจะคล้องมาลัยครับ อ่า เขาก็มันเป็นเวทีประมาณนั้นเท่านี้ครับ อ่ามั มันต่ำๆผมก็ยืนร้องเพลงร้องอยู่ประมาณนี้เขาก็บอกก้มลงหน่อยหนูก้มลงหน่อยหนู แม่ ใช่ครับมือหนึ่งเขาก็ถือพวงมาลัยครับพอคล้องปุ๊บมือหนึ่งเขา เฮ้ยผมก็เจอบ่อย จริงเหรอ เจอบ่อยครับ แม่นี่ ผมก็บอกว่าจับได้นะครับ อย่าบิดซ้ายบิดขวา
คุณไก่ฮะ มีฟิลขาดถ้าหากไล่ตีกันหน้าเวที ก็ผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันหลุดจริงๆฮะ อ๋อ ก็คือลงไปเลย แล้วพี่ทำไงพี่ ก็ ลอง เอา สิ งี้ ล เล อง ย พี่ ค ล รั อบ งลองสิ ผมก็กระโดดลงไปแล้วก็ทำท่าอย่างนี้แต่ว่าน้องไม่ได้สเตจมาห้ามไว้ก่อน แซคครับเรื่องตีแซคไม่ยุ่งยังคงมุ่งร้องเพลงให้จบ อ๋อใช่ครับผม เวลาเขามีตีกันบ้างของเราอ่ะ วันนั้นที่กรุงเทพครับก็นานพอสมควรนะครับ ช่วงแรกๆ ก็ขึ้นไปร้องเพลงคำแพงผมร้อง3 เที่ยวครับ อ่า ไม่จบครับ ไม่จบยังไง เขาตีกันครับ คือร้องแล้วกำลังจะจบก็ตีกัน ใช่ครั เรา บ ก็เลยหยุดก่อน ครับ ทำ ผม ไม ก็เลยบอกว่าเศร้าตีกันสูเศร้าตีกัน แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเศร้าดี เลิกตีกันครับเลิกตีกันเพราะว่าเสียเงินเข้ามาแล้วตั้ง100-200ไม่เสียดายเหรอผมก็เลยว่าอย่างงี้เขาก็บอกว่าเสียดายดอกมันเมาว่าสัตว์ว่าเสียดายดอกมันเมาว่าสัตว์ครับ คุณไก่ฮะ ครับ ให้ทำสิ่งนี้ขอร้องเพลงดีกว่า ทำอะไรพี่ไก่ เป็นช่างซ่อมรถ คือเมื่อก่อนนะผมจบช่างซ่อมรถมา แต่ว่ามันไปไม่รอดผม แต่ว่าไม่รุ่ง ไม่รุ่งร้องเพลงดีกว่ารุ่ง นี่เขาบอกคุณกลัวอีกอย่างหนึ่ง ครับ กลัวพูดภาษาอีสาน ก็กลัวนะค่อนข้างที่จะกลัวอยู่ เพราะว่าบางคำเนี่ย ผมแปลไม่ได้ ผมไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย จริงเหรอ ทั้งที่ไปเล่นไพ่สารอยู่หลายปีเหมือนกันแต่ว่ายังซึมซับ ลองคุยกันสิฮะ เออ แซคสอนพี่ไก่สักประโยคนึง ซ่อนพี่ตีน้อง กลับบุ้มอ๋อครับผม อ้าวพี่ตายแล้ว มันซึมซับครับผมไปใต้บ่อย บอกว่าสวัสดีครับ สวัสดี เป็นภาษาอีสานสอนให้พี่ไก่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เออ ผู้มีรถมีเกียรติ ผู้มีรถมีเกียน ผู้มีงัว ผู้มีงัว มีควาย มีกล้วย เออ อย่างนี้ก็ เขาพูดได้ ไม่ลิ้นแข็งอยู่ สลับกันพี่ไก่แนะนำตัวอย่างเมื่อกี้เลย แต่ให้แซคพูดเป็นภาษาใต้ อืม วัยรุ่นเอ้ย ตีกันไหมอ่ะไม่ตีกันไหม ยังดิอยู่ในรายการไม่มีใครตีกัน วัยรุ่นเอ้ย ไว้รู้เลย ไปดีไหม ใบดีไหม กินข้าวหรือไม่ กินแล้ว คนเยอะอะ ตอนนี้เชื่อแล้วว่า2 คนนี้เขาสนิทกันจริงๆ ค่ะ เพราะว่าเป็นพี่น้องค่ายเดียวกันนะฮะ เรียกได้ว่าภาษาและระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้เลยนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นเราไปทำความรู้จักกับ2 หนุ่มกันต่อในช่วงใช่หรือไม่ฮะ กติกาง่ายมากครับ พี่ไก่กับพี่แซคครับผม ถ้าเกิดใช่นะฮะก็ถูกเลยครับผม ถ้าไม่ใช่ก็ผิดครับผม ผมจะถามทีละคนเดี๋ยวให้นุ้ยถามพี่ไก่ ได้ เดี๋ยวผมถามแซคเอง ได้ฮะ นะฮะแซคครับซีฟู้ดคือเมนูที่สุดหยีของคุณ ใช่หรือไม่ ครับผมใช่ครับผม ไม่กิน ใช่ ไม่กิน ทำไมอะ อะไรกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเหรอ ผมขี้เกียจแก่ครับ อ๋อ เอาง่ายๆเลยครับ มันมีหอยมีเปลือกนะ ใช่ครับ อ่า กุ้งยิ่งผมแล้วใหญ่เลยครับ เออ แต่ถ้าเขาแกะให้กินไหม กินครับ โอ้โห เป็นโรคเดียวกัน ขี้ พี่ก็เป็น ขี้เกียจ พี่ก็เป็นจ แล้ว ริง ก็ปูนี่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยทานอยู่แล้วปูครับ เออ มัน แพ้ มันไม่มีอะไรจะกินครับ ทำไมอ่ะ มันมีแต่กระดองครับ วันก่อนน้องปูไม่ใช่ เอากินอันนั้นคนครับ ๆนี่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันนะ คุณไก่ฮะตำปูปลาร้าคือเมนูที่คุณขอยอมแพ้ใช่หรือไม่ ใช่ ครับ ยอมแพ้เลยเหรอพี่ คือไม่ทานปลาร้ามาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ชอบเลยเพราะว่ากลิ่นไม่ชอบกลิ่นแค่นั้นเอง คนใต้ไง ครับ คนใต้เขาชอบ แต่ว่าจอบลูกตอแล้วเนี่ยช่องมันเนี่ยจอบ ลูกโตก็เหม็นกว่าปลาได้ มินกว่าปลาร้าแต่กินได้ ใช่ ขนาดนั้นไหมครับแซคผ้าขาวม้าพันคอคือสิ่งที่ต้องพกพาติดตัวตลอดเวลา ใช่หรือไม่ ไม่จำเป็นครับผม ครับ แต่ผมเห็นคุณคล้องออกรายการตลอด คอนเซปต์ครับช่ว บาง ง แรก ชุดใช่ไหม ช่วงแรกมันจะช่วงถ่ายโปรไฟล์ครับ อืม ความที่เป็นที่มาของผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าผืนนั้นมันผูกอยู่ที่กกเสาครับ ครับ ทีนี้ผมก็เลยเอามาพันคอตัวเองเพื่อจะถ่ายรูปโปรไฟล์ครับ ครับ มันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกครับ แต่ทีนี้รูปในคอมพิวเตอร์มันลบออกหมด มันเหลือรูปนั้นรูปเดียวครับ ก็เลยเอารูปนั้นเลยครับ บังเอิญ บังเอิญครับ ก็เลยถือว่าเอาเป็นคาแรคเตอร์ตัวเองเลยครับ แล้วเห็นว่าไปทัวร์ที่ยุโรปเนี่ยเขาประมูลผ้าขาวม้าคุณด้วย โอ้ได้เกือบ4-5 หมื่นมั้งครับ ผ้าขาวม้าผืนเดียวเนี่ยนะครับ ผม 4-5 หมื่น ครับ ตอนนี้ก็ประมูลไปแล้ว ประมูลไปแล้วครับ แซคครับ เพนแนบทุกครั้งเมื่อเจอทุเรียนใช่หรือไม่
ไปได้ดอกฝากตัวให้ปวดร้าวโอ้ยมันบ่แม่นดอกคนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจไปตามมันหาความหักเจ้าเอ๋ยยามฟ้าลิขิตตัวให้เฮาอย่างสวนทางความหักเจ้าเอ๋ยเป็นทางกันนานบ่มีมือเป็นไปได้ดอก แล้วเห็นว่าไปทัวร์ที่ยุโรปเนี่ยเขาประมูลผ้าขาวม้าคุณด้วย 4-5 หมื่นมั้งครับ โอ้โหผ้าขาวม้าผืนเดียวเนี่ยนะครับ ผม แซคครับเพนแนบทุกครั้งเมื่อเจอทุเรียนใช่หรือไม่ โอ้โหใช่ครับผม คุณเกลียดทุเรียนนะฮะ สุดๆครับ ทำไมอ่ะมันเหม็น มันเหม็นครับ แล้วจับได้ไหมดมได้ไหม ไม่อยู่ใกล้ไม่ได้เลยครับ เดินผ่านร้านขายทุเรียนได้ไหม จะอ้วกเลยครับ จริงเหรอ ไม่กินโดนกลิ่นนี้ไม่ได้เลยครับ หรอ ถึงเป็นหนักเลยครับ คล้ายหนูเล็ก คนเดินผ่านหน้าหนูเล็กจะอ้วกเหมือนกัน ไม่ได้แพ้คนซะหน่อย ต่อไปคุณจะต้องตอบคำถามพร้อมกันทั้งคู่ เป็นคำถามเดียวกัน ฮะ นะฮะ คุณทั้งคู่คิดว่าหมอลำคือพรสวรรค์ของเด็กอีสาน แต่มโนราคือสายเลือดของชาวใต้ ใช่หรือไม่ ใช่ครับ ก็ไม่จำเป็นครับ ผมเพราะว่าภาคอีสานก็มีมโนราครับ จริงเหรอ จริงเหรอ มีครับ เป็นบางที่และบางบ่อนนะครับ หรอ มโนราก็เป็นลำไงครับ ประมาณไหนครับ นี่คือภาคอีสานมีจริงๆเหรอ มีครับ นี้ด้วย มีครับ โอ้ แล้วภาษาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มโนรานะครับลำมโนราครับ ใช่ครับ คำถามต่อไปครับ ถ้าหนุ่มใต้วิ่งเล่นในสวนยางหนุ่มอีสานก็ต้องมีท้องนาเป็นสนามเด็กเล่น ใช่ หรือไม่งงดิ เขางงในคำถาม งดิงง ไม่เกี่ยวกันหรอกครับ ครับผม ก็วิ่งเล่นได้ทั้งหมดแหล้วครับ ส่วนยางผมก็ไปวิ่งมาแล้วครับ สวนยางตอนนี้ก็มีแล้วฮะ โอ้ภาคอีสานตอนนี้ ใช่ ยาวมีเทียบ ขอนแก่นตอนนี้จะปลูกยางก็เกือบหมดแล้วครับ คุณเชื่อว่าความหล่อเข้มของแบบหนุ่มใต้ กับความขี้เล่นแบบหนุ่มอีสาน ก็เอาชนะใจสาวๆได้ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ดีกว่าครับ ตอนไปเล่นผับกลางคืนหญิงเยอะเปล่าเอางี้ดีกว่า เยอะครับ ก็นี่แหละเสน่ห์เรา โอ้โหคนแก่ก็เยอะนะครับพี่ ก็เอาไปเถอะไม่เป็นไร รุ่นน้ำหมากกระจายก็ไม่ คำถามเลยครับ คุณทั้งคู่คิดว่าสไตล์บ้านๆของคุณมีส่วนทำให้เพลงดัง ใช่หรือไม่ ส่วนบ้านๆก็น่าจะใช่นะครับผม พี่ไก่ครับพี่ไก่ พี่ไก่ ใช่ ครับผม ใช่ นะเพราะดูแล้วคุยนี่คือแบบบ้านๆแบบผมเลยนะ ใช่ค่ะ แบบคุยกันง่าย ๆ เลยอะ อืม เพลงก็เป็นเพลงภาษาง่าย ว่าแฟนคลับเขาบอกว่าชอบผมกับพี่ไก่เพราะเป็นคนแบบบ้านๆครับ ง่ายๆครับ ๆ เยอะไหมแฟนคลับเยอะไหมครับ ก็เยอะพอสมควรครับผม มียอดในIG กี่เค ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ค่อยเข้าไปดูครับ แล้วแต่ใครจะกดติดตามครับผม แล้วเราเล่นไหม ก็เล่นบ้างครับ พี่ไก่อะพี่ไก่ ก็ผมว่าก็ความเป็นบ้านๆนี่มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่าย ครับ ค่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่บางทีวัยรุ่นบ้านๆอย่างเนี้ยเขาก็สามารถจับต้องอะไรเรา ใช่ครับ เพราะว่า ง่ายๆอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็แฟนคลับทุกคนก็เข้าไปบ้านผมหมดแล้ เข้าว ค ไป รับ อยู่ที่บ้านหมดแล้ว เข้าถึงง่ายอ่ะ ใช่ เหมือน บ้านๆ เพลงของพวกผมก็จะเป็นคำแบบบ้านๆใต้ๆเลยอย่างเงี้ย ฮะ เหมือนคำว่าออรออีใต้ปะเนี่ย อืม ออรอ นี่ด่าหนูเหรอ ใช่ครับ แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร อ๋อรอแปลว่าแรก ออรอไปลว่าแรดอ่ะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ใช่ คุณมาถึงจุดสูงสุดของวงการบันเทิงแล้วหรือยังฮะ ถึงจุดสูงสุดไหมก็มาไกลพอสมควรครับ แต่อีกความใฝ่ฝันหนึ่งผมคืออยากเป็นนักแสดงครับผม อ๋อ นักแสดงตลกแบบพี่กากาครับ เป็นได้ ครับ สำหรับผมว่าผมพอแล้วแค่นี้ก็พอ จริงเหรอ ก็คือเราไม่รู้ว่าจุดสูงสุดของแต่ละคนนี่มันอยู่ประมาณไหนครับ อืม สำหรับผมนี่แค่นี้ก็พอแล้ว ฝากผลงานเลยพี่ไก่ฝากเลยครับพี่ฝากเลย ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่ต่างกันร้องสักนิดไหม นิดนึง จะไปไหนก็ไป เพราะเราไม่ได้เป็นไรกันแล้ว ไม่ได้เป็นไรกันแล้ว เลี้ยงคนอย่างเธอ ฉันว่าละเลี้ยงม้าดีกว่า หนูไม่ใช่หมา เปิดดูใน YouTube เซิร์ชเพลงชื่อเพลงอีกทีครับ ไม่ต่างกันครับ ไม่ต่างกันเจอกันเลย เข้าไปดูกันเยอะๆ ยอดวิวได้เยอะ ใช่ ส่วนของแซคเพิ่งออกมาสดๆ ร้อน ให้น้องฝากหน่อย ครับ ตอนนี้ก็มี 2 ผลงานเพลงด้วยกันนะครับ ฮะ เพลงแรกก็ทุกคนก็รู้จักดีครับ เพลงกำแพงนะครับผม คำแพง ๆ จะให้แก้ให้ เข้าใจไหม แล้วเธอนั่งเบลอๆอะ กำลังงงอยู่ว่าถูกป่ะชื่อเพลงเมื่อกี้
เพลงแรกก็เพลงคำแพงนะครับ แล้วก็เพลงที่2นะครับไม่ใช่ซิงเกิล2นะครับเป็นเพลงพิเศษทำขึ้นเพื่อฉลอง300 ล้านวิวคำแพงครับ ครับ ซื้อเพลงว่ามายังตอนนี้ครับ นี่เมื่อกี้โชว์กันไปแล้ว ต้นกำรับคือเพลงสวนทางของพี่วงกางเกงครับผม ครับถึงแม้ทั้งคู่จะเป็นคู่ซีต่างภาษากัน แต่ก็ยังมีมิตรภาพจากเสียงเพลงที่ทำให้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำเพลงอยู่ด้วยกันร้องเพลงอยู่ด้วยกันแบบนี้นะฮะถือเป็นสิ่งดีๆมากนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการวันนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ครับ และแน่นอนนะฮะขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆ จากบริษัท Quattro Design จำกัดและ SB Design Square ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ วันนี้สนุกสนานมากเลย เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบพวกเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ กับรายการ เสือสิง